ถึงคิวปีมะเมียแล้วนะครับปีมะเมียก็คือปีม้านะครับขอบคุณสำหรับที่ติดตามกันทุกคลิปเลยมาดูลักษณะนิสัยจะเป็นหมอดูอีกแล้วนิสัยคนเกิดปีม้านะครับมักจะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงจริงใจรักอิสระไม่ชอบยึดติดกับใครเป็นคนมีเสน่ห์มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมีความทะเยอทะยานเหมือนม้าเลยทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการชาวมะเมียบุคลิกจะดูเป็นคนที่เข้าถึงง่ายถึงแม้จะพูดไม่ค่อยเก่งเป็นคนที่ปากแข็งแต่ใจอ่อนรักการผจญภัยไม่ชอบอยู่นิ่งๆคือต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับมีหัวการค้ามีความเก่งรอบด้านสติปัญญาดีฉลาดหลักแหลมนะครับนี่คือตำราที่เขาว่ากันนะครับครูโยก็ไปหาอ่านมาคลิปหน้ารูปอะไรรอชมนะครับ